ประสานเสียงประจำปี2557ได้แก่โอเคโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยโรงเรียนหนองพอกวิทยาลัยยินดีด้วยครับขอเชิญตัวแทนครับขอเชิญตัวแทนมาหน้าวงครับฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหนชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามาบอกกับฉันขอร่มสักคันต่อจากมือเขาก็มีหนึ่งคันก็แปลกใจท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามช่วยอย่าสูงไหมรองหุบร่มในมือสักพักหนึ่งและเงยหน้ามองวันเวลามองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหมหรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่างอาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยวิวอยู่แค่นั้นสุดที่เคยเดิ